อนเช้าได้ยินเสียงเนี่ยที่ในครัวนะคะนี่ค่ะน้องขาวหมาจรได้คลอดลูกแล้วนะจ๊ะขาวเขาไปอยู่ข้างในนะคะไม่ยอมไม่ออกได้เท่าไหร่ได้2 ตัวนะ2 ตัวนะไม่รู้เพศอะไรเดี๋ยวไม่ยอมให้ออกมาแต่เอาข้าวเอาน้ำให้เขากินแล้วนะคะขาวเอ้ยเดี๋ยวช่วยตั้งชื่อช่วยกันนะได้น้อง2 ตัวไอ้น้อง2 ตัวว่ะน้องขาวเลยตัวหนึ่งก็จะมีขาวปนดำตัวหนึ่งก็จะเป็นขาวปนน้ำตาลน่าจะใช่ไหมขาวเดี๋ยวอีกสักหน่อยมาช่วยตั้งชื่อกันนะคะแม่ที่นี่ก็น้ำอีกไหนก็มาช่วยตั้งชื่อให้หนูด้วยนะโตขึ้นหนูต้องหาบ้านแล้วนะเมื่อ3 ถึง 4 เดือนก่อนนะคะเขาเป็นหมาป่าอ้อยเป็นหมาจรตรงข้ามบ้านเลยตอนนั้นเขาคลอดลูกได้9 ตัว 10 ตัวค่ะแล้วก็เอาอาหารข้ามฝั่งไปให้เขากินอยู่ป่าอ้อยอยู่นะคะมีอะไรก็เอาไปให้กิน9 ตัว 10 ตัวแล้วหลังๆมาเขาวิ่งตามเราข้ามถนนมาพาลูกเขามากินข้าวบ้านเราค่ะเพราะว่าที่บ้านก็มีหมานะคะ2-3 ตัวเราก็เทอาหารให้เขาก็มากินข้ามถนนมาเรื่อยๆแล้วทีนี้ลูกเขาก็วิ่งตามค่ะก็โดนรถชนตายหลายตัวเนาะใช่ไหมขาวและทีนี้ตอนที่เขาท้องนะคะเขาก็ยังแบบเจ็บขาเหมือนกับว่าเขาไปขออาหารบ้านคนอื่นกินแล้วก็คือคนมีชอบน้องไม่ชอบน้องเนาะแล้วก็โดนตีขามาเหมือนจะขาหักข้างหนึ่งทุลักทุเลมาหาข้าวกินพาลูกมาเลี้ยงแล้วลูกเขาก็เสียหมดเราก็พยายามเข้าหาเขาเพื่อจะพาเขาไปทำหมันหรือให้ยาคุมนะคะเพราะว่ากลัวเขาท้องอีกแต่สุดท้ายก็ไม่ทันเพราะว่าเขาไม่ไว้ใจเราไม่ไว้ใจที่จะให้เราจับให้เราลูบนะคะแต่หลังๆมาน้องท้องนะคะเขาก็เริ่มเข้ามาหาเราแล้วก็มาหาเราทุกเช้าแต่ข้าวปลาอาหารเราก็ทิ้งไว้ให้กินอยู่นะคะเขาก็มาเรื่อยๆหน้าฝนนี่ก็ไม่หน้าฝนนี่หลายเดือนนี่ก็ให้อยู่ไม่ได้ไล่ให้อยู่ให้กินแต่ว่าเราก็มีภาระเนาะเยอะแยะเลยค่ะทีนี้เขาคลอดลูกมานี่ก็แล้วก็ดูแลตามนี้นะคะให้อาหารเลี้ยงดูเขาเนาะฝากแม่ช่วยดูแลช่วยกันนะเดี๋ยวค่อยช่วยตั้งชื่อนะคะใช่ไหมนุขาวน่าสงสารเนาะเกิดเป็นหมาจรค่ะแค่นี้กันนะ